วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้านะตามแบบที่เราแต่งเป็นประจำไปดูกันแต่งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ เราไปเติมตามาให้มันดูมันแบบเป็นลูกนิมิตมากขึ้นอะไรเงี้ยที่หนึ่งในดวงใจนะจ๊ะคืออันนี้ค่ะก็จะมีความทับอันเดิมเลยแต่มันเหมือนมันผสมกับอันเดิมแล้วมันเป็นแบบว่าออกส้มๆป่ะแบบดูส้มไปไม่เป็นไรเราก็เติมจ้ะปากเราจะมีลิปกี่สีบนปากก็ได้ใช่ไหมจ้าเราก็เอาสีน้ำตาลเข้าไปแบบว่าทำปฏิกิริยานิดนึงให้มันแบบเข้มขึ้นนะ
ยังคิ้วทำให้แน่นๆหน่อยโดยการเจลคิ้วจ้าปัดไปเลยเติมแป้งอีกรอบนึงให้มันแบบว่ามีความเซ็ตตัวมากขึ้นเสร็จแล้วเรามีปัญหากับการกรีดอายมาโดยตลอดเลยแบบแต่งหน้าเสร็จแล้วใช่ปะก็จะมีปัญหากับมันเนี่ยเป็นแบบครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงกับมันแบบเราจะเป็นพวกที่แบบว่าถ้ามันไม่เท่ากันเราก็จะทำจนกว่ามันจะเท่าหรือไม่ก็ลบใหม่แล้วก็เขียนใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีปัญหาตรงนี้คือเราไม่เคยกรีดได้แบบว่าดีเลยมันก็ต้องฝึกอะเนาะแบบเพราะมันเป็นการฝึกฝนอะมันก็เลยทำให้เราช้าตรงนี้